ส่งจดหมายเอกสารไปหาบริษัทคู่ค้านะครับแล้วตอนนี้เขาตีกลับมานะครับติดสแตมป์ไปที่85 เยนนะครับให้ลูกชายอ่านให้ฟังเขาบอกว่าสแตมป์น่ะบ่พอนะครับขาดอีก25 เยนนะครับก็เลยมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะนะครับระบบการทำงานของไปรษณีย์ญี่ปุ่นนะฮะติดบ่พอก็บ่ส่งให้นะฮะให้ตีกลับมาติดเพิ่มนะครับถ้าต้องการส่งเนาะนะครับเขาเฮ็ดงานละเอียดประมาณนี้นะครับ